ทองดีก็ยิ้มย่องพยองในความคงกระพันหนังเหนียวของตนเองยิ่งคนชื่นชมมากเท่าไรทองดีก็ยิ่งหลงตัวเองมากขึ้นเท่านั้นเคยได้ยินคำโบราณไหมครับคมดาบยังมีวันบินเหล็กกล้ายังมีวันเป็นสนิมแล้วมนุษย์ล่ะจะมีใครเหนือความตายได้จริงหรือเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่ชาวบ้านต่างเชื่อกันว่าเขาเป็นคนคงกระพันชาตรีฟันไม่เข้ายิงไม่ออกหนังเหนียวจนได้ฉายาว่าคนเหล็กแห่งบ้านห้วยผาแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ฆ่าชีวิตเขากลับไม่ใช่กระสุนไม่ใช่มีดและไม่ใช่ศัตรูที่ไหนหากแต่เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยคิดที่จะกลัวเมื่อประมาณ30 กว่าปีก่อนในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ติดแนวป่าภาคเหนือมีชายที่ชื่อว่าทองดีสมัยหนุ่มๆนั้นทองดีเป็นพรานป่าเข้าป่าเป็นเดือนก็เป็นเรื่องปกติวันหนึ่งระหว่างหลงทางอยู่ในป่าเขาก็ได้พบกับพระธุดงค์ชรารูปหนึ่งพักอาศัยอยู่ในถ้ำพระรูปนั้นไม่ธรรมดาชาวบ้านที่เคยพบต่างเล่าว่าพระท่านมีวิชาอาคมแก่กล้ารู้อนาคตรักษาโรคและปลูกเสกเครื่องล้างได้ทองดีคอยรับใช้พระรูปนั้นอยู่หลายเดือนหาฟืนหาบน้ำและออกหาอาหารให้ก่อนที่วันหนึ่งพระชราจะเอ่ยขึ้นว่าเอ็งอยากมีวิชาหรือไม่ทองดีรีบคุกเข่าลงทันทีใครจะไม่อยากมีวิชาโดยเฉพาะคนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับอันตรายในป่าหลังจากนั้นพระชราจึงได้ถ่ายทอดวิชาคงกระพันชาตรีให้แต่มีข้อห้ามสำคัญที่พึงต้องปฏิบัติอย่าได้ละเลยนั่นก็คือห้ามลบหลู่ครูบาอาจารย์ห้ามอวดอ้างวิชาเพื่อยกตนข่มผู้อื่นและห้ามประมาทในชีวิตตอนนั้นทองดีรับคำทุกอย่างก่อนที่จะลาจากพระรูปนั้นและกลับมาใช้ชีวิตตามเดิมช่วงแรกๆไม่มีใครรู้ว่าเขามีวิชาจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นเย็นวันนั้นมีการทะเลาะกันในวงเล่าชายคนหนึ่งคว้ามีดพระฟันใส่ทองดีอย่างแรงทุกคนตกใจคิดว่าเลือดต้องสาดแน่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้คนทั้งวงอ้าปากค้างมีดพระกระเด้งออกคมมีดบินไปทั้งแถบส่วนทองดีกลับมีเพียงแค่รอยแดงบนผิวหนังชายคนที่ฟันก็ตกใจกลัวในความหนังเหนียวของทองดีและก็วิ่งหนีไปและตั้งแต่นั้นชื่อเสียงของทองดีก็เริ่มแพร่กระจายจากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่งผู้คนเริ่มเรียกเขาว่าไอ้ทองดีหนังเหนียวหลายปีผ่านไปชื่อเสียงของทองดีก็โด่งดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเรื่องเล่าประจำอำเภองานวัดงานบุญหรือว่างานฉลองที่ไหนมักมีคนชวนเขาไปโชว์วิชาบางคนเอามีดมาให้ลองฟันบ้างก็เอาหอกมาให้ลองแทงบางคนลองใช้ปืนยิงหลายครั้งหลายหนและทุกครั้งผลก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรสามารถระคายผิวเขาได้ทองดีก็ยิ้มย่องพยองในความคงกระพันหนังเหนียวของตนเองยิ่งคนชื่นชมมากเท่าไรทองดีก็ยิ่งหลงตัวเองมากขึ้นเท่านั้นจากคนที่เคยไหว้ครูทุกปีเขาเริ่มเลิกไหว้จากคนที่เคยสวดคาถาทุกเช้าเขาเริ่มขี้เกียจจากคนที่เคยเคารพข้อห้ามเขาเริ่มมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระวิชามันติดตัวกูอยู่แล้ว คืนหนึ่งที่บ้านของกำนันชาวบ้านกำลังนั่งดื่มกันอย่างสนุกสนานจู่ๆทองดีก็ตะโกนขึ้นมากลางวงใครว่ากูไม่คงกระพันหนังไม่เหนียวลองมายิงดูได้เลยทุกคนคิดว่าเป็นเพียงคำพูดเล่นๆแต่แล้วชายหนุ่มคนหนึ่งกลับเดินไปหยิบปืนลูกซองเก่าที่อยู่บนรถก่อนจะถามย้ำว่าเอาจริงหรือลูกพี่ผมยิงจริงๆนะยิงเลยกูมั่นใจไม่เข้า
เผลอๆปืนอาจจะด้านยิงไม่ออกด้วยซ้ำด้วยความคึกขนองของคนเมาทุกอย่างจึงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วชายหนุ่มลั่นไกยิงเสียงปืนดังสนั่นชาวบ้านหลายคนหลับตาด้วยความตกใจแต่เมื่อมองกลับมาทองดียังคงยืนอยู่ไม่มีเลือดไม่มีบาดแผลเพียงเสื้อขาดเป็นรูเล็กๆเท่านั้นเสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้นไปทั่วงานและคืนนั้นชื่อเสียงของเขากระโด่งดังไปไกลกว่าเดิมหลายเท่าแต่ไม่มีใครรู้เลยว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของจุดจบหลังจากเหตุการณ์นั้นทองดีเริ่มฝันประหลาดคืนแรกเขาฝันเห็นพระอาจารย์ยืนอยู่กลางป่ามืดท่านพูดเพียงว่าเอ็งลืมคำสอนแล้วภาพก็หายไปคืนที่2เขาก็ฝันเหมือนเดิมและคืนที่3เขาก็ยังคงฝันเหมือนเดิมอยู่แต่พระอาจารย์ท่านก็พูดเพิ่มอีกประโยคนึงวิชามีเอาไว้ป้องกันตัวไม่ใช่เพื่อโอ้อวดทองดีสะดุ้งตื่นทุกครั้งแต่ก็ไม่เคยสนใจเขาคิดว่าเป็นเพียงความฝันเท่านั้นหลายเดือนต่อมาทองดีได้รับการว่าจ้างให้นำทางเข้าป่าลึกโดยมีนายทุนจากในเมืองที่ต้องการเข้าไปสำรวจในพื้นที่แม้ชาวบ้านจะเตือนว่าป่านั้นมักมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นบ่อยๆแต่ทองดีกลับหัวเราะผีก็ยังจ้องกลัวกูเลยคณะเดินทางจึงออกเดินทางกัน3 คนวันแรกทุกอย่างก็ปกติดีวันที่2เริ่มมีเหตุการณ์ประหลาดขึ้นโดยกลางดึกคืนนั้นมีคนเดินออกมารอบๆเต็นท์แต่เมื่อออกไปดูกลับไม่พบใครคืนต่อมามีเสียงผู้หญิงร้องไห้อยู่ในป่าดังอยู่ทั้งคืนจนลูกหาบบางคนไม่กล้านอนแต่ทองดีกลับนอนหลับสบายวันที่3ขณะกำลังนั่งพักเหนื่อยชายชราคนหนึ่งเดินออกมาจากป่าไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากไหนเสื้อผ้าเก่าๆขาดลุ่งลิ่งผมยาวยุ่งเหยิงเขามองทองดีอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะถามเอ็งคือคนคงกระพันใช่ไหมทองดียิ้มอย่างภูมิใจใช่แล้วมีอะไรเหรอชายชราพยักหน้าดีแล้วไงล่ะชายชราหัวเราะเบาๆข้าพบคนแบบเองมาหลายคนแล้วสุดท้ายก็ตายเหมือนกันทุกคนทองดีเริ่มหัวเราะเสียงดังงั้นมึงคงยังไม่เคยเจอกูชายชราไม่ได้ตอบเพียงหันหลังและเดินหายเข้าไปในป่าอย่างไร้ร่องรอยทำให้ทองดีนั่งแปลกใจอยู่พักใหญ่คืนนั้นเองทองดีฝันอีกครั้งแต่ครั้งนี้ต่างออกไปพระอาจารย์ไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวข้างหลังของท่านนั้นมีเงาดำจำนวนมากทุกเงามองมาที่ทองดีก่อนที่พระอาจารย์จะพูดเป็นครั้งสุดท้ายความตายไม่เคยกลัววิชาทองดีสะดุ้งตื่นหัวใจเต้นแรงผิดปกติเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกหวาดหวั่นเช้าวันรุ่งขึ้นระหว่างเดินเลาะริมลำธารทองดีรู้สึกว่าเหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ใต้ก้อนหินแต่เขาก็ไม่สนใจจนกระทั่งความเจ็บแล่นเข้ามาที่ข้อเท้าเขาก้มลงมองและก็เห็นงูเห่าตัวใหญ่กำลังเลื้อยหนีคนอื่นรีบวิ่งเข้ามาดูพี่โดนงูกัดทองดีกลับหัวเราะอย่างมั่นใจ ก็แค่งูกัดเองเขาเชื่อมั่นในวิชาของตนตลอดชีวิตเขาไม่เคยกลัวอาวุธใดแล้วงูตัวหนึ่งจะทำอะไรได้เขาและคณะลูกหาบยังคงเดินต่อไปโดยไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาได้หัวเราะ
1 ชั่วโมงผ่านไปเขาเริ่มเวียนหัวแปลกๆแต่ยังคงคิดว่าเป็นอาการล้าจากการเดินป่าจนเหนื่อยอ่อนเพลีย2 ชั่วโมงผ่านไปเขาเริ่มเดินไม่ตรงและเริ่มรู้สึกแปลกๆ3 ชั่วโมงผ่านไปร่างกายเริ่มอ่อนแรงตาเริ่มพร่ามัวหน้าเริ่มซีดจางเหงื่อไหลท่วมตัวอาการสุดหนักอย่างรวดเร็วคณะลูกหาบพยายามพาเขากลับแต่เส้นทางมันก็ไกลเกินไปทองดีเริ่มหายใจลำบากริมฝีปากเขียวคล้ำเดินเซและในที่สุดก็ล้มลงไปใต้ต้นไม้ใหญ่ขณะที่มองท้องฟ้าเขาเพิ่งเข้าใจบางอย่างว่าวิชาคงกระพันนั้นทำให้คมมีดทำอะไรเขาไม่ได้ทำให้กระสุนเจาะร่างเขาไม่เข้าแต่ไม่เคยมีใครบอกว่ามันจะกันงูพิษได้ไม่เคยมีใครบอกว่ามันจะกันความแก่ความเจ็บหรือความตายได้น้ำตาค่อยๆไหลออกมาจากหางตาเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขายอมรับว่าตัวเองนั้นหวาดกลัวความตายกลัวในสิ่งที่ไม่มีวิชาใดหยุดยั้งได้แต่ในวินาทีสุดท้ายเขาเห็นพระอาจารย์อีกครั้งท่านยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใบหน้าเปลี่ยนไปด้วยความเมตตาทองดีจึงพยายามยกมือขึ้นพนมอาจารย์ข้าผิดไปแล้วพระชรายิ้มก่อนที่จะพูดเบาๆว่าวิชาไม่ได้หายไปไหนแต่เองลืมไปว่าตัววิชาไม่เคยยิ่งใหญ่กว่ากฎของธรรมชาติสิ้นคำพูดนั้นทุกอย่างก็มืดลงเมื่อชาวบ้านนำศพของทองดีกลับมาถึงหมู่บ้านข่าวแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วหลายคนไม่เชื่อบางคนก็บอกว่าเขาผิดครูบางคนก็บอกว่าโดนคุณไสยบางคนก็บอกว่างูตัวนั้นไม่ใช่งูธรรมดาแต่ผู้เฒ่าคนหนึ่งกลับพูดเพียงประโยคเดียวว่าคนเรากลัวกระสุนจนหาวิชาคงกระพันแต่ลืมกลัวความประมาทหลังจากนั้นเรื่องราวของทองดีก็กลายเป็นตำนานไม่ใช่ตำนานของคนหนังเหนียวไม่ใช่ตำนานของคนคงกระพันแต่เป็นตำนานของชายคนหนึ่งที่เชื่อว่าตัวเองอยู่เหนือทุกสิ่งจนลืมไปว่าไม่มีมนุษย์คนใดอยู่เหนือความตายได้จริงและบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็ไม่ใช่คมมีดไม่ใช่ลูกปืนหากแต่เป็นความหลงในตัวเองที่ค่อยๆพาเดินเข้าไปหาความตายโดยไม่รู้ตัวแต่เรื่องของทองดีอาจไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้นเพราะหลังจากงานศพผ่านไปได้เพียง7 วันชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในป่าก็พบร่างของเขาเริ่มได้ยินเสียงประหลาดในยามค่ำคืนบางคืนเป็นเสียงคนเดินย่ำใบไม้แห้งบางคืนจะเป็นเสียงไอแหบๆคล้ายชายสูงวัยกำลังเหน็ดเหนื่อยจากการเดินป่าและที่น่าแปลกก็คือทุกครั้งที่เสียงนั้นดังขึ้นมักจะมีรอยเท้าเปียกโคลนปรากฏอยู่หน้าศาลเจ้าป่าเก่าแก่กลางหมู่บ้านรอยเท้านั้นเป็นรอยเท้าของคนที่เดินเท้าเปล่าเพียงข้างเดียวเหมือนกับตอนที่ทองดีถูกงูกัดในวันสุดท้ายของชีวิตชาวบ้านหลายคนเริ่มหวาดกลัวจนกระทั่งคืนหนึ่งพรานหนุ่มชื่อว่าคำปันซึ่งกลับมาจากดักสัตว์กลางดึกอ้างว่าเขาเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ริมป่าข้างทางชายคนนั้นสวมเสื้อพรานเก่าๆตัวเดิมที่ทองดีใส่เป็นประจำยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางความมืดเมื่อคำปันเรียกชื่อร่างนั้นค่อยๆหันกลับมาแต่ใบหน้ากลับมืดดำจนมองไม่เห็นดวงตาก่อนจะพูดเพียงประโยคเดียวเขายังอยู่ในป่าแล้วร่างนั้นก็เดินหายเข้าไปในเงาไม้ไม่มีใครรู้ว่าเขาที่ว่านั่นคือใครแต่เช้าวันรุ่งขึ้นก็มีคนพบรอยเท้าชุดใหม่ลึกเข้าไปในป่าและที่ปลายทางของรอยเท้าเหล่านั้นมีรอยเท้าของใครอีกคนเดินคู่กันออกมาจากความมืดราวกับว่าทองดีไม่ได้กลับออกมาจากป่าเพียงลำพัง